ะวันดับห้ามคนนอกเข้าเมืองจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากราชาฮะนี่ท่านปอเก้ไม่อนุญาตให้พวกเราเข้าไปหาดินโป่งดำเหรอครับไม่ใช่ไม่อนุญาตแล้วครับแต่ยังไม่รู้เรื่องต่างหากตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้นท่านปอเก้ก็ดูคิดมากเหม่อลอยไม่ค่อยอยู่ในเมืองนะครับนี่พวกเราก็ไม่เจอตัวมาเกือบ2วันแล้วได้โปรดให้ข้าเข้าไปหาดินโป่งดำเถิดชีวิตมากี้ลูกสาวข้าและป้าจิ๊ดอยู่ในอันตรายถ้าเช่นนั้นก็คุกเข่าขอร้องข้าสิเจ้าเจ้าชีวิตข้าก็ยังได้เราสามเมืองบาดหมางกันมานานเกินไปแล้วบัดนี้ข้าตั้งใจจริงอยากให้เราเจรจากันอย่างสันติแต่ได้โปรดให้ข้านำดินโป่งดำกลับไปรักษามากี้กับป้าจิ๊ดก่อนเถิดพวกเจ้าเข้าไปเถอะไว้ข้าจะแก้ตัวกับท่านปอเก้เองถึงยอดเนี่ยผาตะวันดับนี่ช่างร้อนแล้วก็แรงเหลือเกินนั่นน่ะสิที่นี่ไม่ผิดแน่แพทริกช่วยกันเก็บเร็วเฮ็ดใดดินถึงมีรสเค็มแล้วขอรับหลวงพี่ดินโป่งเป็นดินที่มีแร่ธาตุอยู่มากจึงมีรสเค็มยังไงล่ะพวกสัตว์กินพืชหลายชนิดจำเป็นต้องกินให้ได้แร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายโอ้ยอะไรอ่ะมีรอยเท้าช้างอยู่ตรงนี้ด้วยขอรับเฮ้ยเฮ้ยช้างอยู่ตรงไหนอ่ะมาหมูยักษ์นะหมูเหรอว่าจะว่าช้างมาด่าลวงมาโมหกหมูตกมันไปนะไปสิไปคิ้วไปสิทำหน้าหมูใส่ทำไมล่ะไปข้าด้วยเจ้าหมูยักษ์ยักษ์กระโชงจุ๊บเฮ้ยถูกดาบของข้าเข้าไปนี่แค่คันเหรอเนี่ยโอ้โหข้าเข้าใจแล้วว่าเหตุใดชอบหาตะวันดับไปล่าแต่หมูนี่เป็นอาหารไม่อุ้ยไม่หรอกเฮ้ยขอดาบไปนั่งหลังก่อนครับเฮ้ยโอ้ยอะไรล่ะโอ้ยไปแล้วท่านปอเก้เจ้านี่กล้าเหลือเกินนะมาเก็บดินโป่งดำกันเองถ้าไม่เจอจ้าจ้าแล้วก็ข้าคงมาช่วยไม่ทันใช่ๆโหมาเลยข้าจะให้เจ้าลิ้มรสคอนของข้าอีกตัวนึงเออคอนของท่านอยู่นั่นนะจ้าอ้าวเหรออุ๊ยแหมก็มีลืมบ้างอะไรบ้างอ่ะนะอ้าวแล้วไงว้ายอูดโน่โว้ยเดี๋ยวเจ้าไอ้พี่ท่านกำลังคิดเหมือนข้าคิดอยู่หรือเปล่าท่านปอเก้ได้เวลาโดดแล้วเรียบร้อยขอบใจพวกเจ้ามากที่ให้พวกเราเข้ามาเก็บดินโป่งดำและยังตามมาช่วยพวกเราอีกข้าเองก็ต้องขอโทษท่านนะที่ทำให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ตายเนอะโอ้ยข้าด้วยอุปสรรคมากมายเกิดขึ้นแต่สุดท้ายก็ส่งผลให้พวกท่านเห็นอกเห็นใจกันและทิฏฐิมานะมาช่วยเหลือกันได้อาตมาว่าน่ายินดีนะโสติดเราไปช่วยมาร์กี้กันก่อนพร้อมนะท่านโสติสยื้อเจ็บเจ็บขาซิงกับข้าดีกว่าเป็นไงอยู่ที่สูงไปยังไงโอ้ข้าเพิ่งเห็นทิวทัศน์จากมุมมองเช่นนี้สวยงามจริงหลังจากนั้นท่านโซติสก็นำมังกรเจ็ดเล็บไข่มุกยักษ์และดินโป่งดำมาทำยารักษาพี่มากี้กับป้าจี๊ดทั้งสองคนหายเร็วมากคงเพราะมีกำลังใจดีด้วยนะขอรับพระตะวันดับคิริสัพยาธาราสวรรค์ก็ดีกันหมดแล้ว
้